โอ้โหวันนี้ผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยครับท่านผู้ฟังเพราะเราไม่ได้จะพูดถึงแค่ราชวงศ์เดียวแต่เราจะตะลุยกันถึง4มหาราชวงศ์ที่ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาครองบัลลังก์มังกรสร้างอารยธรรมอันน่าทึ่งและทิ้งมรดกไว้ให้ชนรุ่นหลังอย่างเราเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับเพราะนี่คือการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ผ่านราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ถังราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง4ชื่อนี้แค่เอ่ยขึ้นมาก็รู้สึกถึงพลังอำนาจความยิ่งใหญ่และความพลิกผันของประวัติศาสตร์แล้วใช่ไหมครับแต่ละราชวงศ์เปรียบเสมือนบทละครชีวิตขนาดใหญ่มีทั้งช่วงเวลาแห่งความสุขสมหวังความเจริญรุ่งเรืองดุจดวงตะวันยามเที่ยงและก็มีช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศกความเสื่อมถอยดั่งอาทิตย์อัสดงมันคือวัฏจักรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ในทุกการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนั้นมันได้ทิ้งร่องรอยที่สำคัญไว้บนผืนแผ่นดินจีนและบนโลกใบนี้เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ราชวงศ์แรกผู้เป็นดั่งรากแก้วของความเป็นจีนที่เรารู้จักเป็นดีราชวงศ์ฮั่น206ก่อนคริสตกาลถึงคศ220ผู้หล่อหลอมความเป็นชาวฮั่นย้อนกลับไปกว่า 2,000 ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ฟังหลังจากความโหดร้ายทารุณของราชวงศ์ฉินที่แม้จะรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งได้แต่ก็ทิ้งไว้ซึ่งความทุกข์ยากแสนสาหัสแผ่นดินลุกเป็นไฟด้วยสงครามกลางเมืองระหว่างขุนศึกต่างๆนานนับปีท่านลองจินตนาการถึงความสิ้นหวังของผู้คนในยุคนั้นสิครับพวกเขาจะโหยหาสันติภาพและความมั่นคงมากขนาดไหนและท่ามกลางความโกลาหลนั่นเองวีรบุรุษนามหลิวปังผู้ซึ่งมีชาติกำเนิดต่ำต้อยบ้างก็ว่าเป็นเพียงชาวนาบ้างก็ว่าเป็นข้าราชการผู้น้อยก็ได้พังงาดขึ้นมาคิดดูสิครับจากสามัญชนคนธรรมดาสามารถโค่นล้มขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่อย่างเซี่ยงอุ๋ยและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่นพระนามว่าจักรพรรดิฮั่นเกาจูมันคือเรื่องราวของ Underdogs ที่สร้างแรงบันดาลใจได้เสมอใช่ไหมล่ะครับมันแสดงให้เห็นว่าโชคชะตาไม่ได้กำหนดทุกสิ่งแต่ความมุ่งมั่นความสามารถในการใช้คนและการเข้าใจหัวอกประชาชนต่างหากคือหนทางสู่ความสำเร็จวางรากฐานสู่ความยิ่งใหญ่เมื่อขึ้นครองราชย์แล้วจักรพรรดิเกาจูก็ทรงดำเนินนโยบายหวงเหลาที่ได้รับอิทธิพลจากปรัชญาเต๋าคือการปกครองแบบไม่ปรุงแต่งลดหย่อนภาษีฟื้นฟูเศรษฐกิจปล่อยให้ประชาชนได้พักฟื้นจากภัยสงครามมันเหมือนเป็นการเยียวยาแผ่นดินที่บอบช้ำมานานเลยนะครับแม้ช่วงต้นราชวงศ์จะต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากชนเผ่าทรงหนูทางตอนเหนือจนต้องใช้นโยบายเหอชินหรือการส่งองค์หญิงไปแต่งงานผูกมิตรแต่ก็เป็นการซื้อเวลาเพื่อให้ราชวงศ์ฮั่นได้สร้างความแข็งแกร่งจากภายในผ่านพ้นยุคของจักรพรรดินีลุ่ยจื้อสตรีผู้ทรงอำนาจและเด็ดขาดบางทีก็โหดเหี้ยมไปหน่อยนะครับก็มาถึงยุคทองของการปกครองแห่งเหวินและจิงในรัชสมัยของจักรพรรดิฮั่นเหวินตี้และจักรพรรดิฮั่นจิงตี้สองพระองค์นี้ทรงดำเนินรอยตามนโยบายของจักรพรรดิเกาจูบ้านเมืองสงบสุขราษฎรอยู่ดีกินดีเสบียงอาหารล้นยุ้งฉางโอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่มันยุคในอุดมคติชัดๆเลยลองหลับตานึกภาพความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขนั้นสิครับมันช่างน่าอภิรมย์จริงๆจุดสูงสุดแห่งอำนาจจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้จักรพรรดินักรบแล้วมังกรแห่งฮั่นก็พังงาดขึ้นอย่างเต็มภาคภูมิในรัชสมัยของจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ครองราชย์ยาวนานถึง54ปีพระองค์ทรงพลิกนโยบายจากตั้งรับเป็นรุกส่งกองทัพอันเกรียงไกรไปปราบปรามสงหนูจนราบคาบขยายอาณาเขตออกไปกว้างใหญ่ไพศาลทั้งยังทรงยกย่องลัทธิขงจื้อให้เป็นอุดมการณ์หลักของรัฐก่อตั้งมหาวิทยาลัยหลวงคัดเลือกบัณฑิตเข้ารับราชการท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ไหมครับนี่คือการวางรากฐานระบบราชการจีนที่ยืนยงมานับพันปีและที่สำคัญที่สุด
ในยุคนี้เองครับที่เส้นทางสายไหมได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการการส่งทูตจางเชียนไปยังดินแดงตะวันตกไม่เพียงแต่เป็นการแสวงหาพันธมิตรแต่ยังเป็นการเปิดประตูการค้าและวัฒนธรรมระหว่างจีนกับโลกตะวันตกลองจินตนาการถึงกองคาราวานอูฐบรรทุกผ้าไหมเครื่องเทศหยกลัดลอบผ่านทะเลทรายและภูเขาสูงชันสิครับมันคือการเชื่อมโลกที่ยิ่งใหญ่แต่เหรียญย่อมมีสองด้านใช่ไหมครับการทำสงครามและการดำเนินโครงการใหญ่ๆทำให้การคลังเริ่มมีปัญหามีการผูกขาดเกลือและเหล็กและในช่วงปลายรัชกาลก็เกิดคดีอาถรรพ์แม่มดที่นองเลือดแม้แต่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดก็ยังมีเงามืดซ่อนอยู่เสมอความเสื่อมและการฟื้นฟูหลังสิ้นจักรพรรดิอู่ตี้ราชวงศ์ฮั่นตะวันตกก็เริ่มคลอนแคลนอำนาจตกอยู่กับพระญาติและขันทีเกิดการทุจริตจนกระทั่งหวังหมั่งทำการยึดอำนาจและตั้งราชวงศ์ซินขึ้นมาแต่การปฏิรูปที่หักโหมของเขากลับสร้างความเดือดร้อนไปทั่วสุดท้ายก็ล่มสลายไปในเวลาอันสั้นแต่ชาวฮั่นไม่สิ้นหวังครับหลิวซิ่วเชื้อพระวงศ์ฮั่นได้รวบรวมกำลังพลกอบกู้ราชวงศ์กลับคืนมาได้สำเร็จสถาปนาราชวงศ์ฮั่นตะวันออกโดยย้ายเมืองหลวงไปลกเอียงพระองค์คือจักรพรรดิฮั่นกวางอู่ตี้ผู้ปรีชาสามารถนำพาความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้งในยุคนี้มีการประดิษฐ์กระดาษโดยใช่หลุนซึ่งเป็นการปฏิวัติการบันทึกความรู้ของโลกเลยนะครับท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่าถ้าไม่มีกระดาษโลกเราจะเป็นอย่างไรอวสานและมรดกแต่แล้ววัฏจักรเดิมก็หวนกลับมาจักรพรรดิอ่อนแอขันทีครองอำนาจเกิดความเหลื่อมล้ำจนปะทุเป็นกบฏโภคผ้าเหลืองแม้จะถูกปราบปรามแต่ก็เป็นการสั่นคลอนราชวงศ์อย่างรุนแรงจนนำไปสู่การแตกแยกเป็นยุคสามก๊กอันลือลั่นแล้วราชวงศ์ฮั่นอันยิ่งใหญ่ก็ถึงการอวสานในปีค.ศ. 220ท่านผู้ฟังครับกว่า400ปีของราชวงศ์ฮั่นมันยาวนานพอที่จะหล่อหลอมให้คนจีนส่วนใหญ่เรียกตนเองว่าชาวฮั่นด้วยความภาคภูมิใจระบบราชการขงจื้อเส้นทางสายไหมและอาณาเขตอันกว้างใหญ่ล้วนเป็นมรดกที่ฮั่นทิ้งไว้น่าทึ่งใช่ไหมครับกับความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์นี้เอาละครับพักหายใจกันสักครู่เพราะราชวงศ์ต่อไปที่เราจะไปเยือนนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองอีกยุคหนึ่งของอารยธรรมจีนที่ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมและความเจริญรุ่งเรืองเบ่งบานถึงขีดสุดราชวงศ์ถังค.ศ. 618ถึง907ยุคทองแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมหลังจากราชวงศ์ฮั่นล่มสลายแผ่นดินจีนก็แตกแยกยาวนานหลายร้อยปีผ่านยุคสามก๊กราชวงศ์จิ้นและยุคราชวงศ์เหนือใต้จนกระทั่งราชวงศ์สุยสามารถรวมแผ่นดินได้อีกครั้งแต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะความโหดร้ายของจักรพรรดิสุยหยางตี้ท่านผู้ฟังรู้สึกไหมครับว่าประวัติศาสตร์มันช่างซ้ำรอยการปกครองที่กดขี่มักจะนำไปสู่การล่มสลายเสมอและแล้วแสงแห่งรุ่งอรุณใหม่ก็เริ่มทอประกายลีหยวนหรือจักรพรรดิถังเกาจูได้โค่นล้มราชวงศ์สุยและสถาปนาราชวงศ์ถังขึ้นแต่บุตรชายของเขาต่างหากครับลีซื่อหมินผู้ซึ่งต่อมาคือจักรพรรดิถังไทจงที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนแม้ว่าการขึ้นสู่อำนาจของพระองค์จะผ่านเหตุการณ์นองเลือดเหตุการณ์ที่ประตูเสวียนอู่ที่ต้องสังหารพี่น้องของตนเองมันเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความยิ่งใหญ่หรือเปล่าครับท่านผู้ฟังเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับความรุ่งโรจน์แห่งรัชสมัยเจินกวนจักรพรรดิถังไทจงทรงปกครองด้วยทศพิธราชธรรมรับฟังความคิดเห็นของขุนนางอย่างกว้างขวางทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองอย่างมากรัชสมัยของพระองค์ถูกเรียกว่ารัชสมัยเจินกวนซึ่งเป็นแบบอย่างของการปกครองที่ดีงามมาจนถึงทุกวันนี้
ลองนึกภาพราชสำนักที่เต็มไปด้วยขุนนางตงฉินกล้าทักท้วงจักรพรรดิเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองสิครับ มันช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจ ราชวงศ์ถังยังเป็นยุคที่เปิดกว้างทางวัฒนธรรมอย่างมาก นครฉางอานเมืองหลวงกลายเป็นศูนย์กลางของโลกพ่อค้านักบวชทูตจากทั่วทุกสารทิศทั้งเอเชียกลางอินเดียเปอร์เซียแม้กระทั่งอาหรับต่างเดินทางมาที่นี่ศาสนาต่างๆทั้งพุทธคริสต์นิกายเนสทอเรียนอิสลามต่างก็ได้รับการต้อนรับท่านผู้ฟังครับนี่มันคือ global city แห่งแรกๆของโลกเลยนะครับความหลากหลายทางวัฒนธรรมมันคงจะน่าตื่นตาตื่นใจมากใช่ไหมครับและเราจะข้ามสตรีผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคนี้ไปไม่ได้เลยพระนางอู่เจ๋อเทียนจากพระสนมสู่ฮองเฮาและในที่สุดก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดินีพระองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีนโอ้โหลองจินตนาการถึงพลังอำนาจความทะเยอทะยานของผู้หญิงคนนี้สิครับในสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแบบนี้มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากขนาดไหนแม้จะมีทั้งด้านบวกและด้านลบแต่พระนางก็ทรงแสดงให้เห็นถือความสามารถในการปกครองที่ไม่แพ้บุรุษเลยทีเดียวยุคถังยังเป็นยุคทองของศิลปะและวรรณกรรมโดยเฉพาะบทกวีท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อของหลี่ป๋ายกวีอมตะหรือตู้ฝู่กวีผู้สะท้อนภาพสังคมไหมครับผลงานของพวกเขายังคงถูกขับขานมาจนถึงทุกวันนี้จิตรกรรมประติมากรรมและดนตรีก็รุ่งเรืองถึงขีดสุดมันคือยุคที่ความคิดสร้างสรรค์เบ่งบานอย่างแท้จริงในรัชสมัยของจักรพรรดิถังเสวียนจงช่วงต้นถือเป็นจุดสูงสุดของความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้แต่ความสุขมักอยู่ไม่นานใช่ไหมครับจุดพลิกผันและความเสื่อมถอยความลุ่มหลงในพระสนมอย่างกุ้ยเฟยและการปล่อยปละละเลยราชกิจของจักรพรรดิเสวียนจงในช่วงปลายรัชกาลได้นำไปสู่กบฏอันลู่ซานในปีค.ศ. 755กบฏครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับราชวงศ์ถังแม้จะปราบปรามลงได้ในที่สุดแต่ก็ทำให้ราชวงศ์อ่อนแอลงอย่างมากอำนาจส่วนกลางเสื่อมถอยขันทียิ่งมีอิทธิพลมากขึ้นและเหล่าแม่ทัพตามชายแดนเจียตู้สื่อก็เริ่มตั้งตนเป็นอิสระท่านผู้ฟังเห็นสัญญาณอันตรายแล้วใช่ไหมครับมันคือสูตรสำเร็จของความล่มสลายชัดๆแม้ราชวงศ์ถังจะพยายามประคับประคองตัวเองต่อไปอีกกว่า100 ปีแต่ก็ไม่อาจต้านทานความเสื่อมภายในและภัยคุกคามได้ในที่สุดกบฏหวงเฉาก็เป็นการตอกย้ำความอ่อนแอและนำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ถังในปีค.ศ. 907แผ่นดินจีนกลับเข้าสู่ยุคแห่งความแตกแยกอีกครั้งที่เรียกว่ายุค5ราชวงศ์10อาณาจักรมรดกแห่งยุคทองถึงแม้จะจบลงอย่างน่าเศร้าแต่ราชวงศ์ถังก็ได้ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้มากมายความเป็นสากลความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมศิลปะบทกวีและอิทธิพลที่แผ่ขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่นเกาหลีและเวียดนามล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ราชวงศ์ถังได้รับการจดจำว่าเป็นหนึ่งในยุคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนท่านรู้สึกไหมครับว่ายุคถังมันช่างมีสีสันและน่าหลงไหลจริงๆเอาละครับเราเดินทางผ่าน2มหาราชวงศ์กันมาแล้วรู้สึกเหมือนได้นั่งไทม์แมชชีนท่องประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมครับพักดื่มน้ำกันสักครู่แล้วเตรียมตัวให้พร้อมเพราะราชวงศ์ต่อไปที่เราจะไปเยือนนั้นเป็นราชวงศ์ของชาวฮั่นที่กลับมามีอำนาจอีกครั้งหลังจากถูกปกครองโดยชนต่างชาติราชวงศ์หมิง ค.ศ. 1368 ถึง 1644 การฟื้นฟูอำนาจของชาวฮั่นและการสำรวจโลกหลังจากราชวงศ์ซ่งอันรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมแต่ค่อนข้างอ่อนแอทางทหารถูกพิชิตโดยชาวมองโกผู้โหดเหี้ยมและเกรียงไกรพวกเขาก็ได้สถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นปกครองแผ่นดินจีนท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความรู้สึกของชาวฮั่นในตอนนั้นสิครับที่ต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของชนต่างชาติมันคงจะเต็มไปด้วยความอัดอั้นและความปรารถนาที่จะกอบกู้เอกราชกลับคืนมาใช่ไหมครับและแล้วความหวังนั้นก็เป็นจริง
จูหยวนจางชายผู้มีชาติกำเนิดยากจนเคยเป็นทั้งเด็กกำพร้าและพระสงฆ์ได้เข้าร่วมกับกองทัพกบฏโพกผ้าแดงต่อต้านการปกครองของมองโกด้วยความสามารถทางทหารและสติปัญญาอันเฉียบแหลมเขาก็สามารถรวบรวมกำลังพลขับไล่มองโกออกไปจากแผ่นดินจีนได้สำเร็จและในปีคศ1368จูหยวนจางก็ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงพระนามว่าจักรพรรดิหงอู่โอ้โหอีกแล้วครับท่านผู้ฟังเรื่องราวของสามัญชนผู้พลิกชะตากรรมมันช่างน่าทึ่งและเป็นแรงบันดาลใจจริงๆสร้างความมั่นคงและแผ่ขยายอำนาจจักรพรรดิหงอู่ทรงเป็นผู้ปกครองที่เข้มแข็งเด็ดขาดและบางครั้งก็โหดเหี้ยมเพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับราชวงศ์ใหม่พระองค์ทรงปฏิรูประบบราชการกฎหมายและการทหารกำจัดอิทธิพลของมองโกและฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีของชาวฮั่นแต่จุดที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในยุคต้นราชวงศ์หมิงคงหนีไม่พ้นรัชสมัยของจักรพรรดิหยงเล่อโอรสองค์ที่ 4ของจักรพรรดิหงอู่ผู้ซึ่งยึดอำนาจมาจากหลานชายของตนเองจักรพรรดิหยงเล่อทรงย้ายเมืองหลวงจากหนานจิงมายังปักกิ่งและทรงบัญชาให้สร้างพระราชวังต้องห้ามอันยิ่งใหญ่และงดงามที่ยังคงตั้งตระหง่านเป็นสัญลักษณ์ของจีนมาจนถึงทุกวันนี้ลองจินตนาการถึงความอลังการของสถาปัตยกรรมนั้นสิครับมันคือการประกาศศักดาของมหาอำนาจชัดๆและที่สำคัญจักรพรรดิหยงเล่อยังส่งกองเรือมหาสมบัตินำโดยแม่ทัพเรือขันทีนามว่าเจิ้งเหอออกเดินทางสำรวจมหาสมุทรถึง7 ครั้งโอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่คือกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในยุคนั้นมีเรือขนาดมหึมาที่เรียกว่าเป่าฉวนบรรทุกสินค้าทหารและทูตเดินทางไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินเดียตะวันออกกลางและแม้กระทั่งชายฝั่งแอฟริกาลองจินตนาตามถึงภาพกองเรืออันเกรียงไกรแล่นผ่านมหาสมุทรสิครับมันน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนน่าเสียดายนะครับที่การสำรวจทางทะเลอันยิ่งใหญ่นี้ต้องหยุดชะงักลงหลังจากสิ้นรัชสมัยของพระองค์ท่านคิดว่าถ้าจีนยังคงเดินเรือสำรวจต่อไปประวัติศาสตร์โลกจะเป็นอย่างไรครับแม้จะยิ่งใหญ่แต่ราชวงศ์หมิงก็ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายทั้งภัยคุกคามจากมองโกทางตอนเหนือเช่นวิกฤตการณ์ถูมู่ที่จักรพรรดิเจิ้งทงถูกจับตัวไปการรุกรานของโจรสลัดญี่ปุ่นโวโคตามชายฝั่งทะเลปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่ขุนนางและอิทธิพลของขันทีที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะขันทีผู้เฉาชนนามว่าเว่ยจงเสียนในช่วงปลายราชวงศ์อย่างไรก็ตามราชวงศ์หมิงก็มีคุณูปการทางด้านวัฒนธรรมและศิลปะอย่างมากเครื่องลายครามของจีนในยุคหมิงนั้นงดงามและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกกำแพงเมืองจีนที่เราเห็นกันในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ถูกสร้างและบูรณะขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงนี่แหละครับเพื่อป้องกันการรุกรานจากทางเหนือนอกจากนี้วรรณกรรมพื้นบ้านก็เฟื่องฟูมีการประพันธ์นวนิยายอมตะอย่างไซอิ๋วและสองกังซึ่งยังคงเป็นที่นิยมอ่านกันมาจนถึงทุกวันนี้ท่านผู้ฟังเคยอ่านเรื่องไหนกันบ้างครับความเสื่อมถอยและการล่มสลายเช่นเดียวกับราชวงศ์อื่นๆครับท่านผู้ฟังเมื่อเวลาผ่านไปความเสื่อมถอยก็คืบคลานเข้ามาจักรพรรดิในยุคหลังเริ่มอ่อนแอไม่สนใจราชกิจปล่อยให้อำนาจตกอยู่ในมือของขันทีและขุนนางช่อฉันเกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมภัยธรรมชาติซ้ำเติมและการเก็บภาษีอย่างหนักหน่วงทำให้ชาวนาลุกขึ้นก่อกบฏไปทั่วที่สำคัญคือหลี่จื้อเฉิงซึ่งสามารถบุกยึดกรุงปักกิ่งได้สำเร็จในปีคศ1644จักรพรรดิฉงเจินจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิงทรงปลิดชีพพระองค์เองที่ต้นไม้บนเนินเขาเหมยซานเป็นฉากจบที่น่าเศร้าจริงๆครับแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะการล่มสลายของราชวงศ์หมิงได้เปิดทางให้ชนเผ่าจากทางตะวันออกเฉียงเหนือนั่นคือชาวแมนจูบุกเข้ามายึดครองแผ่นดินจีนและสถาปนาราชวงศ์สุดท้ายของจักรวรรดิจีนขึ้นมรดกแห่งการฟื้นฟูราชวงศ์หมิงคือการฟื้นฟูอำนาจของชาวฮั่นอย่างแท้จริงพวกเขาทิ้งมรดกทางสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่เช่นพระราชวังต้องห้ามและกำแพงเมืองจีนรวมถึงศิลปะเครื่องลายครามที่งดงามและเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองโดยชาวฮั่นค
ความทรงจำเกี่ยวกับราชวงศ์หมิงยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของชาวจีนเสมอมาท่านรู้สึกถึงความภาคภูมิใจและความโศกเศร้าที่ผสมปนเปกันของยุคนี้ไหมครับเอาล่ะครับท่านผู้ฟังเราเดินทางมาถึงราชวงศ์สุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นราชวงศ์ที่ปกครองโดยชนต่างชาติอีกครั้งและเป็นราชวงศ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายจากโลกตะวันตกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนราชวงศ์ชิงค.ศ. 1644 ถึง 1912 จักรวรรดิสุดท้ายและการเผชิญหน้ากับโลกสมัยใหม่หลังจากที่หลี่จื้อเฉิงยึดกรุงปักกิ่งได้ไม่นานอู่ซานกุ้ยแม่ทัพหมิงผู้รักษาด่านซานไหกวนก็ตัดสินใจเปิดด่านให้กองทัพแมนจูบุกเข้ามาท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ครับบางก็ว่าเขาเป็นผู้ทรยศบางก็ว่าเขาไม่มีทางเลือกกองทัพแมนจูภายใต้การนำของเจ้าชายตอกุนผู้สำเร็จราชการแทนจักรพรรดิซุ่นจื้อที่ยังทรงพระเยาว์ก็ได้บุกเข้ายึดครองแผ่นดินจีนอย่างรวดเร็วและสถาปนาราชวงศ์ชิงขึ้นชาวแมนจูเป็นชนกลุ่มน้อยที่มาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือพวกเขามีวัฒนธรรมและภาษาเป็นของตนเองเพื่อควบคุมชาวฮั่นซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่พวกเขาได้บังคับให้ผู้ชายชาวฮั่นทุกคนต้องโกนผมด้านหน้าและไว้หางเปียด้านหลังท่านผู้ฟังลองนึกภาพสิครับว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัปยศอดสูสำหรับชาวฮั่นมากขนาดไหนมันคือสัญลักษณ์ของการยอมจำนนความแตกต่างทางชาติพันธุ์ที่ชัดเจนยุคทองแห่งความรุ่งเรืองแม้จะเริ่มต้นด้วยการกดขี่และความขัดแย้งแต่ราชวงศ์ชิงก็มีช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองยาวนานกว่าศตวรรษที่เรียกว่ายุคทองแห่งคังซีหยงเจิ้งและเฉียนหลงหรือไฮคิงจักรพรรดิทั้ง3พระองค์นี้ทรงเป็นผู้ปกครองที่ปรีชาสามารถขยันขันแข็งและให้ความสำคัญกับบริหารบ้านเมืองอย่างยิ่งจักรพรรดิคังซีครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน61ปีทรงปราบปรามกบฏ3เจ้าศักดินารวมไต้หวันเข้ากับจีนและให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมและวิทยาการจักรพรรดิหยงเจิ้งทรงเป็นนักปฏิรูปที่เข้มงวดกวดขันเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและปรับปรุงระบบการคลังของประเทศจักรพรรดิเฉียนหลงในรัชสมัยของพระองค์อาณาเขตของจีนขยายออกไปกว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครอบคลุมทั้งทิเบตซินเจียงและมองโกเลียมีการรวบรวมและจัดพิมพ์สารานุกรมขนาดใหญ่ซื่อคู่เฉวียนซูซึ่งเป็นการอนุรักษ์วรรณกรรมจีนครั้งสำคัญท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิชิงในยุคนี้สิครับมันคือมหาอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ในเอเชียตะวันออกแต่ความยิ่งใหญ่ก็มักจะมาพร้อมกับความอิ่มตัวใช่ไหมครับการเผชิญหน้ากับโลกตะวันตกและความเสื่อมถอยในช่วงปลายรัชสมัยเฉียนหลงจักรวรรดิชิงเริ่มแสดงสัญญาณของความอ่อนแอการทุจริตเริ่มกลับมาและที่สำคัญคือการปิดประเทศทำให้จีนพลาดโอกาสในการเรียนรู้วิทยาการใหม่จากโลกตะวันตกที่กำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อคณะทูตแมคคาร์ทนีย์จากอังกฤษเดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีในปี 1793 จักรพรรดิเฉียนหลงก็ทรงปฏิเสธข้อเสนอทางการค้าอย่างไม่ใยดี ท่านคิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญหรือเปล่าครับแล้วหายนะก็มาเยือนสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 839 ถึง 842 และครั้งที่ 2 860 ที่จีนพ่ายแพ้ให้กับมหาอำนาจตะวันตกอย่างยับเยินต้องเสียดินแดนฮ่องกงถูกบังคับให้เปิดเมืองท่าขาขายและสูญเสียอธิปไตยทางศาลมันคือจุดเริ่มต้นของศตวรรษแห่งความอัปยศของจีนท่านผู้ฟังรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความขมขื่นของชาวจีนในยุคนั้นไหมครับราชสำนักชิงพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมีการเคลื่อนไหวเพื่อการสร้างความเข้มแข็งให้ตนเองโดยการนำเทคโนโลยีตะวันตกมาปรับใช้แต่ก็ทำอย่างครึ่งกลางๆและไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่รากเหง้าได้กบฏไท่ผิงอันนองเลือดสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 1ที่จีนพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นซึ่งเคยเป็นประเทศราชและกบฏนักมวยที่ต่อต้านอิทธิพลต่างชาติล้วนแต่ซ้ำเติมความอ่อนแอของราชวงศ์แม้จะมีความพยายามปฏิรูปอย่างจริงจังในการปฏิรูป100 วัน
โดยจักรพรรดิกวงสูแต่ก็ถูกขัดขวางโดยพระนางซูสีไทเฮาผู้ทรงอำนาจและอนุรักษ์นิยมช่างน่าเสียดายโอกาสจริงๆครับในที่สุดครับท่านผู้ฟังการปฏิวัติซินไห่ในปี 1911 ที่นำโดยดร. ซุนยัตเซนก็ได้โค่นล้มราชวงศ์ชิงลงได้สำเร็จจักรพรรดิผู้อีจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนทรงสละราชสมบัติในปี 1912 เป็นอันสิ้นสุดยุคสมัยของจักรวรรดิจีนที่ยาวนานกว่า 2,000 ปี และเป็นการเปิดฉากสู่ยุคสาธารณรัฐจีนมรดกแห่งจักรวรรดิสุดท้ายราชวงศ์ชิงทิ้งไว้ซึ่งอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เป็นรากฐานของประเทศจีนในปัจจุบันรวมถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆและที่สำคัญที่สุดคือการสิ้นสุดของระบบจักรพรรดิที่ปกครองจีนมาอย่างยาวนานการล่มสลายของราชวงศ์ชิงคือบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกใช่ไหมครับโอ้โหท่านผู้ฟังครับเราเดินทางผ่าน 4 มหาราชวงศ์ของจีนกันมาอย่างยาวนานและเข้มข้นตั้งแต่ความรุ่งเรืองของฮั่นความหลากหลายของถังการฟื้นฟูของหมิงจนถึงการเผชิญหน้ากับโลกใหม่ของชิงมันเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ความทะเยอทะยานชัยชนะความพ่ายแพ้และบทเรียนอันล้ำค่าที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฏจักรของอำนาจและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่ละราชวงศ์เปรียบเสมือนบทเพลงที่ยิ่งใหญ่มีท่วงทำนองที่แตกต่างกันไปแต่ทั้งหมดนี้ได้หล่อหลอมรวมกันเป็นประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของอารยธรรมจีนที่ยังคงส่งอิทธิพลต่อโลกของเรามาจนถึงทุกวันนี้ท่านผู้ฟังรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับกับการเดินทางครั้งนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้ความบันเทิงและแรงบันดาลใจกลับไปนะครับประวัติศาสตร์นั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่รอให้เราไปค้นพบแล้วเรียนรู้เสมอสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วกระผมนักเล่าเรื่องคนนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นจากหน้าประวัติศาสตร์โลกกันอีกนะครับสวัสดีครับ